วัสดีครับนี่คือสดๆตอนนี้นะครับเวลาเดี๋ยวได้แล้วนี่6:15 น.นะครับความมืดนะครับขึ้นลมในอ่าวไทยตอนนี้นะครับนู่นครับใกล้ๆนู่นคือปลาบึกนะครับปลาบึกกำลังก้าวนะครับตอนนี้สดๆนะครับอากาศที่ปากมานั่งนะครับสะพานตัวที่ปากมานั่งฟังห้องนะครับไปขึ้นสูงนะครับก็ว่าป่าอยู่จะก้าวนะครับเตรียมรับมืออพยพนะครับนู่นนะครับมืดกว่าโมดินไม่หมดนะครับตอนนี้ก็6:15 น.นะครับปลาบึกกำลังจะก้าวปากมานั่งนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานตัวที่นะครับสะพานตัวที่ปากมานั่งนะครับที่ยืนนี่ครับไปนะครับที่ยืนไปในเล่นะครับนี่อากาศตอนนี้เลยนะครับเมื่อกี้คุณต้อง5 เติบมานะครับผมก็ได้ทำการอพยพนะครับตอนนี้นะครับไว้ไปอยู่ดาวอังคารก่อนนะครับบาโยนะครับบาโยลบไปอยู่บ้านปักหัวที่บ้านก่อนแล้วนะครับนี่ครับเขาก็ตีนกันคืนนะครับแต่เขาไม่อยู่นะครับบรรยากาศสดๆนะครับณตอนนี้นะครับนั่นคือทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกตั้งที่ปลาบึกมานะครับก็ว่าปลาบึกมาก็เดี๋ยวทำไส้ดักวนนะครับคำนะครับคำกับอาการนักนะครับก็ว่าปลาอยู่ตากับเล่นนะลุ่มพุกปี2,505นะครับดูครับผู้เสียงตายไปแล้วครับเช็คสถานการณ์ครับนายวัวแม่งครับนายวัวแม่งนี่ก็อากาศสดๆเลยนะครับใครว่ากองใจนะครับว่าปากนั่งตอนนี้บันพื้มั้งนะครับนาคอนนี่คืออากาศตอนนี้ครับสดๆนะครับนี่คืออากาศสดๆจากปากพนังตอนนี้เลยนะครับกองอาจจะไม่ชัดนะครับขอตัวรับมันราคาทุกนะครับต้องขอไปด้วยครับตอนนี้วันนี่ครับเป็นน้ำนะครับรุ่มเม็ดนะครับนี่คือวันนะครับโอ้ถูกปลาจริงรืนแรงจัง15เลยเลี้ยงไปแล้วสวัสดีนายครบนะครับตนอมเกิดมาช่วยที่ธนาเบาปลาบึกกำลังมานะครับเตรียมรับมือนะครับนี่อากาศสดๆตอนนี้นะครับพยากรณ์อากาศนะครับ6:20 น.นะครับเตรียมตัวรับมือกันนะครับตอนนี้เงียบเบ้านะครับชาวบ้านอพยพมาแล้วนะครับไม่มีนะครับแถวนี้นะครับดูจากสถานการณ์นะครับว่าตรงนู้นเร่งยังนะใครตรงนู้นปานู้นเร่งของปานี่แล้วเลยเห็นไหมนะตรงนี้ขึ้นไม่ตึ้งเลยมันทุ่งอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ทุ่งว่าเพื่อนนะปานู้นผ่อนข้ามเป้ว่าข้ามเป้มานู้นนะตอนนี้คลื่นทุ่งนะครับคลื่นดูตอนนี้นะครับคลื่นทุ่งประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรไม่ต่ำว่า1.5 เมตรครับแต่ก็ไม่เกิน2 เมตรนะครับฝากทุ่งกองคลื่นนะครับประมาณ2 เมตรนะครับคลื่นตอนนี้ทุ่งอยู่นะครับตอนนี้คนกันได้ลงดอกลงมาแล้วนะครับนู่นครับตรงนั้นว่างนิดนึงครับปลาบึกนะครับปลาบึกแล้วก็ให้ทุกฐานปลอดภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวใต้นะครับชาวนครนะครับชาวทุกจังหวัดนะครับทุกอำเภอทุกปากนั่งจะอำเภอปากนั่งนะครับผมก็จบการใต้ตัวเลยแถวนี้ก็แล้วนะครับใครนู่นได้ก็แชร์ได้นะครับมาให้ก็เล่นะครับชาวปากนั่งที่ดูยูนะครับชาวนครชาวใต้นะครับที่ดูยูแชร์ได้ครับอากาศตอนนี้นะครับใกล้ๆนู่นนะครับจะเห็นนะครับว่าคลื่นสัตว์ปานูมันจะต่ำนะครับไม่ครับคลื่นมันจะสัตว์กามฟังมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับนี่แกเริ่มเลยนะครับอันไกลๆนะครับผมจะซูมมาให้เลยนะครับจะเห็นว่าคลื่นนะครับสัตว์กามมีนที่ก็กันไว้นะครับมาขึ้นมาบนฟังแล้วนะครับเล็กน้อยยังไม่มาร์กนะครับตอนนี้นะครับ
นะครับนะครับตัวฐานูนะครับนูกับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่มันจะสูงนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นปานตัวตี้นะครับมันจะสูงกว่าปกติครับแต่ว่าการนี่ครับสัตว์ขึ้นมาแล้วนะครับดูไกลๆนะครับมาดูไกลๆนะครับไกลๆกับขืนสัตว์มาครับผมซูมนะครับตอนนี้นะครับมันจะสัตว์ขึ้นมาบนฝั่งนะครับตอนนี้สัตว์คามีนนะครับนู่นครับขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มันจะทุ่งอยู่ตะกิดนะครับ